สวัสดีค่ะคลิปนี้แม่แต่จะมาชวนถักกระเป๋าถือด้วยลายที่ง่ายๆมือใหม่ก็ฝึกถักได้นะคะก่อนรับชมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามทางช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะคะในวันนี้จะถักกระเป๋าโดยใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 4และใช้เชือกร่มเส้นขนาด 1.8 มิลในการถักนะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมาตามความยาวของขนาดกระเป๋าที่เราต้องการนะคะโดยวันนี้แม่แต่จะถักกระเป๋าขนาดความยาว7นิ้วจะถักขึ้นมา35โซ่ถ้าใครต้องการกระเป๋าขนาดใหญ่กว่านั้นก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ได้หรือถ้าใครต้องการกระเป๋าแบบที่มีก้นก็ให้ถักก้นกระเป๋าขึ้นมาก่อนนะคะการถักลายนี้จะง่ายมากตรงที่เราไม่ต้องกำหนดว่าเราต้องใช้กี่โซ่ต่อ1ช่วงลายนะคะเป็นลายที่ถักโซ่หรือจำนวนหลักขึ้นมาได้ง่ายๆแล้วถักลายต่อไปได้เลยนะคะเมื่อถักโซ่ขึ้นมาได้35โซ่วัดออกมาก็จะได้ความยาวประมาณ7นิ้วนะคะจากนั้นเราจะถักควักธรรมดาวนไปอีก2รอบเพื่อทำฐานของลายนะคะจะเริ่มถักควักธรรมดาที่โซ่ที่2สำหรับมือใหม่ถักควักธรรมดาบนโซ่โดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวเลยนะคะตรงนี้ในบางขั้นตอนที่ถักซ้ำๆกันแม่แต่จะขออนุญาตข้ามขั้นตอนที่ซ้ำกันไปนะคะเพื่อความกระชับของคลิปแต่ถ้าใครถักตามไม่ทันให้กดหยุดคลิปไว้ก่อนถักจบแถวแล้วค่อยกดเล่นคลิปต่อไปก็ได้นะคะเมื่อถักควักธรรมดามาจนสุดแถวที่โซ่สุดท้ายให้เราถักควักธรรมดาซ้ำลงไป3ครั้งในหลักเดียวนะคะจากนั้นก็ถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งกลับมาจนสุดแถวของอีกฝั่งนะคะตรงตำแหน่งนี้จะมีปลายของไหมที่เราได้เริ่มต้นถักไว้นะคะเราก็ถักโดยการรวบเก็บปลายไหมไปด้วยเลยชิ้นงานเราจะได้แน่นไม่มีปลายไหมหลุดลุ่ยออกมาในภายหลังนะคะตรงนี้ก็ถักควักธรรมดาไปจนสุดแถวเดี๋ยวแม่แต่ขอข้ามสเต็ปนี้ไปนะคะเมื่อถักมาจนสุดแถวแล้วตรงนี้เป็นหลักสุดท้ายนะคะก็ถักควักธรรมดาลงไป1ครั้งที่หลักสุดท้ายจากนั้นเราจะถักควักธรรมดาแถวที่2ด้วยการถักวนต่อไปได้เลยนะคะแทงเข็มผ่าน2เส้นบนหลักแรกจากนั้นเกี่ยวไหมดึงมาถักควักธรรมดาต่อไปได้เลยนะคะก็ถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งทุกหลักเลยถักวนไปจนครบรอบที่2นะคะตรงนี้เป็นขั้นตอนที่ซ้ำกันแต่ขออนุญาตข้ามคลิปไปเจอกันตอนถักจบแถวแล้วนะคะเมื่อถักมาจนจบแถวที่2
ต่อไปขึ้นแถวที่3เราจะเริ่มต้นถักลายนะคะหลักแรกของแถวที่3ให้ถักควักธรรมดาตามปกติหลักต่อไปให้ถักควักธรรมดาโดยการแทงเข็มที่ใต้หลักนะคะตามปกติเราจะแทงเข็มผ่าน2เส้นแบบนี้นะคะแต่ในลายนี้เราจะแทงเข็มลงที่ใต้หลักแบบนี้นะคะก็ให้เราถักควักธรรมดาโดยการแทงเข็มผ่าน2เส้นที่อยู่ระหว่างหลักสลับกับการแทงเข็มที่ใต้หลักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะสังเกตดูเราจะได้หลักควักธรรมดาที่อยู่ด้านบนซึ่งเป็นหลักที่สั้นและหลักควักธรรมดาใต้หลักซึ่งเป็นหลักที่สูงกว่านะคะก็ให้ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะเมื่อเราถักวนมาจนครบรอบแถวที่3นะคะแถวที่4และแถวต่อๆไปเราก็จะถักสลับขึ้นไปแบบนี้จนได้ความสูงตามขนาดที่เราต้องการนะคะถ้าเราถักถูกต้องและลงตัวตำแหน่งของการถักควักธรรมดาในหลักที่มีความสูงมากกว่าจะอยู่เยื้องๆกันนะคะก็ให้เราถักในรูปแบบนี้วนต่อไปจนครบรอบแถวและถักแถวต่อๆไปในรูปแบบเดียวกันได้เลยนะคะ ตรงนี้แม่แต่จะถักให้ดูในขั้นตอนขึ้นแถวที่4ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้เป็นตำแหน่งถักควักธรรมดาก็แทงเข็มลงไปใต้หลักจากนั้นหลักต่อไปก็แทงเข็มผ่านระหว่างหลักนะคะก็ให้ถักสลับกันไปแบบนี้จนได้ความสูงของกระเป๋าตามที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้แม่แต่ก็จะถักวนไปจนครบรอบและถักในแถวต่อๆไปนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าใครฟังแม่แต่อธิบายแล้วงงก็ดูตามคลิปเลยนะคะเป็นการถักด้วยลายที่ง่ายมากเลยนะคะ ต
ตอนนี้ได้ถักขึ้นมา17แถววัดความสูงของกระเป๋าก็จะได้ประมาณ 3.5 นิ้วซึ่งใบนี้กำลังสวยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะปิดชิ้นงานด้วยการถักควักธรรมดาหลักละ1ครั้งวนไป1รอบนะคะต่อไปแถวที่19นะคะก็จะถักปิดชิ้นงานของกระเป๋าด้วยการถักลายควักธรรมดาย้อนกลับมาข้างหลังนะคะในหลักสุดท้ายที่ครบแถวให้ถักด้วยลายลอดห่วงแบบนี้นะคะจากนั้นก็ถักโซ่1ครั้งแล้วให้เราแทงเข็มกลับมาที่หลักข้างหลังแบบนี้นะคะจากนั้นก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถักลอดห่วงเหมือนการถักลายควักธรรมดานะคะจากนั้นก็ถักในลายถัดไปด้วยวิธีการเดียวกันนะคะการถักเก็บขอบปากกระเป๋าด้วยวิธีการถักควักธรรมดาย้อนหลังก็จะทำให้ได้ลายของปากกระเป๋าออกมาแบบนี้นะคะก็จะดูนูนสวยแปลกตาดีนะคะก็ให้เราถักซ้ำในรูปแบบนี้ไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อเราถักควักธรรมดาถอยหลังมาจนถึงหลักแรกที่เราเริ่มต้นไว้นะคะก็ให้เราถักลอดห่วงที่ตำแหน่งด้านหลังของหลักแรกจากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะดึงปลายไหมขึ้นมาแล้วร้อยกับเข็มหรือจะใช้เข็มโครเชต์ก็ได้นะคะเกี่ยวไหมไปที่ด้านในของตัวกระเป๋าแล้วเก็บซ่อนปลายไหมที่ด้านในค่ะ
เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะคะในส่วนของการถักตัวกระเป๋าถือของเราค่ะในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวแม่แต่จะนำไปตัดซับและใส่ซิปพร้อมประดับตกแต่งให้สวยงามนะคะดูแล้วง่ายมากและชิ้นงานออกมาสวยหรูเลยทีเดียวเพราะแม่แต่ใช้สีแดงในการถักนะคะสำหรับคลิปนี้แม่แต่นำมาฝากเพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกด Subscribe ที่ช่องชมพู่แฮนดิคราฟต์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ